ยนาฝากรักคิดทอดบ่ลืม15 คำเสียงประชากระดิ่งชายคนนั้นแรกเจอกันน้องปลื้มบางไฟแดงโผบ่ลืมยืนเบิ่งกันกับอายขอบคุณนะครับได้เจอกันนะอย่าลืมด้วยโอเคครับแล้วก็จะถามพี่อ๊อฟ